จากทางรายการอ่ะ5 4 3 2เห็นว่ามีข่าวดีเรียนจบแล้วค่ะสวัสดีครับเรียนก็90%แล้วครับว่าจบแล้วก็คือส่งเล่มจบไปแล้วสอบจบไปแล้วครับเป็นยังไงครับความรู้สึกโล่งแต่ก็ใจหายครับผมได้หายยังไงเหมือนเราเรียนมาตลอดระยะเวลาในการทำงานของเราอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็รู้สึกว่ามันมีอะไรให้ทำในช่วงที่แบบว่าเราว่างจากการทำงานเราได้ไปมหาลัยเราได้เจอเพื่อนเราได้ทำนู่นทำนี่เราทำกันบ้านอะไรเงี้ยครับผมพอถึงเวลาพอมันเป็นงานสุดท้ายที่ส่งเล่มจบปุ๊บเราก็เลยรู้สึกว่าหรอเราจะเรียนจบแล้วหรอแบบ แต่ก็อีเจนก็ดีใจดีใจครับดีใจ เพราะว่าเราก็ใช้เวลาเรียนนานกว่าคนอื่นเขาพอสมควรเหมือนกันซีดีรวมเท่าไหร่คะรวมก็เกือบ8 ปีมั้งครับเพราะว่าตอนเรียนอยู่มอเกษตรนี่ก็7นั่นก็ปี 4แล้วครับ เป็นยังไงบ้างคะพอ8 ปีแล้วตอนนี้วันนี้มันสำเร็จละ จริงๆสิ่งครับอยากเรียนต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเป็นคนที่รู้สึกว่าไม่อยากเรียนจบแบบจบแล้วแบบสิ้นสุดอะไรเงี้ยอยากแบบเรียนต่อไปแบบปโทอะไรเงี้ยคืออยากให้มันมีอะไรให้ทำให้ไปมหาลัยได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผมเป็นยังไงบ้างได้บอกคุณพ่อไหมว่าสิ่งทำได้แล้วยังไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่ว่าพาคุณพ่อไปถ่ายรูปคู่กับชุดถ่ายรูปชุดคุยเพื่อส่งทำเรื่องขอจบการศึกษาแล้วครับเขาว่าไงบ้างเขาเห็นเราใส่ชุดก็ไม่เชิงใส่ครับเป็นตัดต่อมากกว่า เออเขาว่าไงบ้างเขาแบบได้เห็นแบบลูกสำเร็จอีกขั้นหนึ่งพ่อปกติพ่อเป็นคนไม่ค่อยพูดอะไรอยู่แล้วครับแล้ววันนั้นก็ไม่พูดอะไรเลยก็แค่แบบก็ดีแล้วจบก็ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับคือเขาไม่แบบดีใจดูสีหน้าเขามีเขาก็น่าจะเขาก็น่าจะดีใจนะครับเพราะว่ากลับบ้านไปเขาก็ไปบอกพี่สาวอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วพี่ก็ทักมาว่าจบแล้วเหรออะไรเงี้ยครับเรียกว่าไปโปรโมทแล้วว่าลูกจบแล้วน่าจะโปรโมทแล้วครับแต่อยากบอกพ่อว่ายังรอเกรดแป๊บหนึ่งครับแต่ใจเราคือคิดว่ามันจบแล้วรอบนี้เรียบร้อยก็90%แล้วครับผมถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดยังไงก็จบแล้วครับ มันรู้สึกไงบ้างคะทั้งเรียนทั้งทำงานมา8 ปีแล้วแต่วันนี้มันสำเร็จจริงมันจะมีช่วงที่เราทำงานหนักๆอะครับผมแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากพอสมควรอย่างช่วงที่เรากลับมาจากต่างประเทศแล้วก็บินกลับมาจากต่างประเทศตอนมาถึงตอนเช้ามืดแล้วก็แบบเราต้องลุยไปสอบต่อหรือว่าไปเรียนต่อที่มหาลัยเลยอะไรเงี้ยครับคือหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าทำไมถึงไม่ดรอปเรียนไปก่อนแล้วก็ทำงานเต็มที่ไปเลยแต่ว่าด้วยความที่สิงห์อะใช้เวลาเรียนมานานกว่าคนอื่นเขาแล้วก็เราวางแผนไว้อยู่แล้วว่าเราอยากไปเรียนต่อปริญญาโทอะไรเงี้ยครับซึ่งมันต้องใช้เกรดยิ่งเราช้ายิ่งเราดีเลย์เรื่องเรียนไปมากเท่าไหร่ยิ่งเราไม่ตั้งใจเรียนหรือว่าทำเกรดได้น้อยมากเท่าไหร่มันก็มีปัญหากับอนาคตเรามากเท่านั้นอะไรเงี้ยครับที่ผ่านมามันหนักเหนื่อยกันไหมคะ8 ปีที่ผ่านมาทั้งเรียนและทำงานไปด้วยกันเคยมีครั้งหนึ่งเหนื่อยถึงขนาดที่เดินไปบ่นกับพ่อว่าพ่อเหนื่อยมากเหนื่อยแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยครับเคยที่จะถอดใจไหมว่าแบบดรอปไว้ก่อนเลยไม่เคยคิดจะดรอปเลยครับไม่เคยเลย หมายถึงว่าไม่เคยดรอปไม่เคยคิดจะดรอปเรียนแบบเว้นช่วงไปทำงานอะไรเงี้ยครับไม่เคยเลยคือมันสามารถแค่รู้สึกว่ามันต้องเรียนให้จบได้แล้วเราอยากไปทำตามอนาคตหรือว่าทำตามความฝันเราได้แล้วอะไรที่มันทำให้เราคือสู้อ่ะเพราะจากที่วันที่แบบว่าบอกว่าเหนื่อยไม่ไหวแล้วก็คือเราก็รู้สึกว่าเรายังรักตัวเองอยู่เหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราหยุดตรงนั้นแล้วก็ไม่มีอะไรมาการันตีเราว่าเราจะหยุดไปยาวเลยหรือเปล่าบางคนคือถ้าเกิดว่ามันหยุดจากอะไรบางอย่างแล้วมันก็อาจจะแบบเกิดภาวะขี้เกียจอะไรเงี้ยครับผมเราก็ไม่อยากให้ตัวเองเป็นแบบนั้นเรายอมให้ตัวเองยุ่งหรือว่าแบบเหนื่อยไปเรื่อยๆดีกว่าที่จะแบบปล่อยตัวเองชิลไปเห็นแฟนๆก็ร่วมยินดีกับข่าวนี้เหมือนกันเรียนจบใช่ครับคือมันมาจากการที่สิงห์ลง
สตอรี่ไอจีว่าแบบในที่สุดก็ส่งโปรเจกต์จบเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ยังไม่ได้บอกเลยว่าจบ แต่ว่าแฟนๆก็เริ่มแสดงความยินดีตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ เป็นไงบ้างคะเห็นแฟนๆดีใจมากเขาเตรียมแบบจะเซอร์ไพรส์เราเต็มที่ไม่เซอร์ไพรส์มั้งครับ ไม่เซอร์ไพรส์แล้วอะผมว่าไม่เซอร์ไพรส์แล้วแหละมาเต็มทวิตเลย อืมก็มีคนหลายๆคนก็หลายๆคนก็บอกว่าถ้าเกิดว่ารับปริญญาช่วงไหนให้แจ้งล่วงหน้าทีอะไรเงี้ยครับเขาอยากมาแสดงความยินดีด้วย อืมก็คือแบบจะรับเมื่อไหร่คะถ้าเกิดจบจริงถ้าเกิดจบจริงๆคงเป็นปีหน้าครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าช่วงไหนของปีหน้า เนื่องจากว่าของปีเนี้ยมันทางมหาลัยก็ยังไม่ได้เปิดให้รับปริญญาเลย เพราะว่ามันติดสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาครับ ๆแล้วจะเป็นแฟนๆที่เตรียมฉลองงานยักษ์งานช้าง7 วัน 7 คืนแค่แค่มาแสดงความยินดีก็ดีใจแล้วครับผม กับข้อความที่เราเคยโพสต์มันรู้สึกไงบ้างตรงนี้คือข้อความนั้นน่ะคือมันซ่อนไว้ในหนังสือบันทึกของแม่อะไรเงี้ยครับที่แม่แบบเอาไว้จดนู่นจดนี่แล้วเราเป็นคนแบบชอบรื้อไปนู่นรื้อไปอ่านเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับก็เลยไปเจอมาพอเจอมาปุ๊บก็เลยถ่ายเก็บไว้พอถ่ายเก็บไว้แล้วมันก็มีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าหรือว่าจะไม่เรียนดีหรือว่าจะตอนช่วงรอยต่อของมอเกษตรไปมอกรุงเทพอะไรเงี้ยครับมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราคิดว่าหรือว่าเราจะตั้งใจทำงานแบบอย่างเดียวไปเลยไม่ไปในตามทางที่เราคิดไว้หรือว่าฝันไว้อย่างมอกรุงเทพอะไรเงี้ยครับก็จนมาเจอข้อความเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันก็คงไม่หนักหนาสาหัสขนาดนั้นมั้งแค่แบบเรียนให้จบเองพ่อก็รอเราอยู่ว่าแบบเมื่อไหร่จะเรียนจบก็เลยตัดสินใจว่าโอเคยังไงก็เรียนต่อให้จบดีกว่าถึงแม้ว่าจะช้าหน่อยแต่ว่าเอาให้จบเอาให้ชัวร์ดีกว่าเหมือนข้อความนี้มันเตือนใจเรา เตือนครับเยอะพอสมควรเหมือนกับว่าเวลาเราเหนื่อยมากๆอะไรเงี้ยเราก็ปกติเราก็จะกลับไปอ้อนพ่ออยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าบางครั้งมันก็จะมีเรื่องหลาย ๆ เรื่องที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้ครอบครัวเรารู้เช่นเวลาเรามีปัญหาอะไรเราก็ไม่ได้อยากให้ที่บ้านเรารู้ทุกเรื่องอะไรเงี้ยครับเรากลัวเขาแบบเครียดแทนเราหรือว่าเรากลัวเขาแบบไม่สบายใจเราก็ตัดสินใจว่าบางทีเราก็แค่ดูรูปหรือว่าดูข้อความเก่าๆหรือว่าดูข้อความอะไรแบบเนี้ยเราเป็นกำลังใจให้ตัวเองมากกว่า อยากบอกกับครอบครัวบ้างครับเมื่อวันนี้เราทำสิ่งที่เขาอยากให้เห็นสำเร็จแล้ว จริงๆอยากจะบอกว่าอยากจะบอกที่บ้านว่าอยากเรียนต่อครับหมายถึงว่าคือโอเคมันอาจจะจบถ้าเกิดว่าจบก็คือจบปริญญาตรีแล้วแต่ว่าเราก็ยังมีความฝันว่าเราอยากเรียนต่อปริญญาโทอยู่ดีเพราะงั้นถ้าเป็นไปได้รอดูสิ่งจบอีกครั้งหนึ่งตอนปริญญาโทนะครับอะไรเงี้ยก็อยากบอกเขาแบบนี้คือตั้งเป้าเรียนปริญญาโทดูหรือยังเริ่มมองหรือยังดูแล้วครับดูไว้หลายที่แล้วครับแต่ว่ามันก็ต้องใช้ในการใช้การสอบเข้าแล้วก็ใช้เงินจำนวนหนึ่งเหมือนกัน คือดูว่าจบแล้วจะเรียนต่อเลยทันทีอาจจะเก็บประสบการณ์ก่อนครับผมหรือว่าถ้าเกิดว่าสอบติดหรือว่ายื่นได้ก็คงจะไปเรียนต่อเลยแต่ว่าคิดว่ายังไงก็คงเคลียร์งานแล้วก็เก็บประสบการณ์ไปก่อนครับเป็นไงบ้างช่วงนี้ค่ะกักตัวเป็นไงบ้างตอนนี้เห็นแก้มผมไหมครับก็น้ำหนักขึ้นครับแล้วก็มีแต่คนทักว่าแบบบวมขึ้นอุดมสมบูรณ์มากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็แม้แต่กระทั่งการเข้ากล้องในการถ่ายทำหรือว่าในการทำงานของสิงห์เองก็ทุกคนก็ทักเหมือนกันหมดว่าหน้าเต็มมากขึ้น จริงๆมันเสียเซลล์ว่าพอคนมาทักว่าแบบอ้วนขึ้นอะไรเงี้ยแรกๆอาจจะเสียเซลฟ์นะครับเพราะว่ามันมีผลกับการทำงานเราแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันก็ดูสุขภาพดีมากขึ้นจริงต้องก็ยอมนิดนึงละกันต้องฟิตแอนด์เฟิร์มยังไงบ้างให้กลับมาเหมือนเดิมคงไม่ฟิตขนาดนั้นนะครับผมอยากให้มันเริ่มแบบมีกล้ามเนื้อออกมาบ้างหรือว่ามันไม่ผอมจนเกินไปซึ่งมันก็ต้องรอช่วงที่มันขึ้นบนหน้าก่อนเพราะว่าผมเป็นคนที่
เวลากินน้ำหนักขึ้นอะไรเงี้ยมันจะมาช่วงหน้าก่อนแล้วค่อยลงช่วงตัวครับ นี่ทำยังไงอ่ะจะถ่ายละครแล้วแต่หน้าออก ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวให้พ่วงกับหลบมุมกล้องเอา ยังไงก็ไม่ยังจะไม่ลด ยังครับ เดี๋ยวรอให้มันลงตัวก่อนให้ตัวมันแบบดูหนาขึ้นมาหน่อยหนึ่งก่อนครับ แล้วค่อยลด แล้วค่อยแบบคุมอาหาร อยากให้ตัวเราดูบึกขึ้น ใช่ครับ ทำไมร้อนผอมไปหรอ มันผอมไปครับ สิงห์เคยมองตัวเองในรูปที่แฟนคลับถ่ายแบบในบางงานแล้วมีความรู้สึกว่าตัวเองผอมไป ก็เลยอยากเพิ่มครับ แล้วถามนิดนึงตอนที่พอเรา มันสุดท้ายแล้วมันจะจบอ่ะ มันเฮเลยไหมตอนนั้น ไม่เฮนะครับ เพราะว่าคือมันก็ไม่รู้ว่าอาจารย์จะปล่อยเราจบไหมครับตอนเราส่งไปแล้วก็แบบ คือมันจะเป็นงานใหญ่2งานที่ชนกันพอดี คืองานของพาร์ทศิลปินกับงานที่ส่งเล่มจบอะไรเงี้ยครับผมก็คือเหมือนทำงานที่งานของตัวเราเองเสร็จปุ๊บเรากลับมาเราก็ต้องมานั่งปั่นเล่มต่อมานั่งแก้เล่มต่อ ซึ่งมันรู้สึกวันนั้นจะทำจนถึงประมาณ10 โมงเช้าแล้วค่อยส่งพอส่งเสร็จปุ๊บเราก็แค่คิดอะไรไม่ออกแล้วเราคิดแค่รู้สึกว่าอยากจะไปนอนแล้วอะไรเงี้ยครับ ถามถึง new normal ว่าการใช้ชีวิตหลังจากนี้ต้องเปลี่ยนยังไงบ้างในกองถ่ายเองในอะไรเอง เปลี่ยนเยอะพอสมควรครับผมก็คือจากปกติ เป็นคนแบบว่าถ้าไปกองถ่ายก็เตรียมตัวไปตอนเช้าอะไรเงี้ยแทบจะไม่ต้องพกอะไรไปเลยแค่ก็กระเป๋า1 ใบอะไรก็ออกจากบ้านอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือต้องมีเจลล้างมือมีแมสถ้าลืมแมสก็คือเข้าขึ้นตึกไม่ได้เลยอย่างนี้ก็มีครับผมหรือว่าก่อนจะเข้ากองถ่ายเขาก็จะมีตรวจวัดอุณหภูมิ แล้วก็คอยกันเราให้แบบอยู่ห่างจากคนอื่นๆอะไรเงี้ยครับผมในระยะที่เหมาะสม ซึ่งสุดท้ายมันจะมีบางครั้งที่ด้วยความที่มันเป็นกองถ่ายอะครับมันก็ต้องเข้าเล่นเข้าซีนพวกแบบว่าพูดคุยหรือว่าอะไรพวกนี้ที่มันใกล้ชิดกันอยู่ดี แอบกังวลไหมต้องกลับไปถ่ายละครด้วยจำนวนคนที่อยู่หมู่มาก กังวลไหมเหรอครับ ไม่มากขนาดนั้นครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าแต่ละคนก็ดูแลตัวเองพอสมควรเหมือนกัน หลายๆคนก็เพิ่งพ้นระยะกักตัวมาแล้วก็กลับมาทำงาน เพราะงั้นทุกๆคนค่อนข้างที่จะรักษาตัวเองพอสมควรกว่าที่จะกลับมาทำงานได้ครับ อย่างเรื่องของแฟนๆล่ะคะทั้งเรื่องของการรับของเองเรื่องของการจับมือเรื่องของการอะไรที่ผ่านมา ตอนนี้ยังไม่มียังไม่มีงานไหนที่กลับไปเจอแฟนคลับอะไรอย่างนี้เลยครับผมยังไม่ได้เจอกับเป็นตัวต่อตัวอะไรเงี้ยยังไม่เจอเลยครับผมตั้งแต่หยุดช่วงสถานการณ์นั้นมาต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะหลังจากนี้ทำไมจะต้องปรับเปลี่ยนไป หลังจากนี้อาจจะทำแบบก่อนไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าอย่างล่าสุดงานแฟนมีตติ้งที่เคยจัดมาก็ถูกจัดเป็นไลฟ์ออนไลน์ไปแล้วอะไรเงี้ยครับ จริงถามจริงรู้สึกไงบ้างที่การที่แบบมีมิทติ้งแบบไลฟ์ออนไลน์อย่างนี้ก็ตอนแรกคิดว่ามันจะง่ายเหมือนกับการไลฟ์สดปกติของเรา แต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆแล้วอะโปรดักชันมันค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็หลายๆอย่างมันเหมือนแบบขึ้นคอนเสิร์ตจริงเลย ซึ่งมันใช้พละกำลังมันใช้เวลาซ้อมมันใช้โปรดักชันที่แบบอลังการพอสมควรกว่าที่จะออกมาเป็นไลฟ์สดให้ทุกคนเห็นได้ คือเบื้องหลังคือใช้ทีมงานเยอะกว่ามาก ก็เลยค่อนข้างกดดันครับผมรู้สึกแปลกไหมเป็น new normal รูปแบบใหม่ตอนนี้แปลกครับ เราไม่เคยขึ้นแฟนมีตติ้งแล้วเราไม่เจอแฟนๆแบบคอยให้กำลังใจหรือว่าส่งเสียงให้กำลังใจเรา ถ้าเกิดว่าเราเล่นมุกอะไรไปบางทีปกติแล้วแฟนๆอาจจะหัวเราะอาจจะขำหรือว่าอาจจะกรี๊ดอะไรเงี้ยแต่ว่าพอถึงเวลาที่เราต้องมาทำแบบ new normal ที่ไลฟ์สดมีตติ้งเจอกับแฟนๆมันไม่มีเสียงกรี๊ดให้ไม่มีเสียงหัวเราะเหมือนทุกอย่างมันดิบไปหมด อันนี้ก็ยากเหมือนกันครับ เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าที่เราพูดไปเรา energy ที่เราส่งไป
ส่งถึงเขาเท่าไหร่ เขาจะมีความสุขไหมกับสิ่งที่เราทำไป เหมือนแบบเล่นกันอยู่2 คน ใช่ครับ เหมือนเล่นกันอยู่กับคริสกับพิธีกรอยู่แค่เนี้ยแล้วก็แบบพูดเรื่องตลกอะไรไปแล้วเราก็ไม่รู้ว่าแบบ จะมีคนขำตามที่เราเล่นไปเยอะขนาดไหน หรือว่าเป็นมุกแป๊กหรือเปล่า แล้วมันก็ต้องปรับตัวใหม่เยอะเหมือนกัน ปรับเยอะพอสมควรเลยครับ แต่ว่าก็เรารู้สึกว่าเราก็ต้องปรับให้ได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันจะเป็น new normal จริง เราต้องปรับให้ไว เรียกว่าพร้อมที่จะทำหลายอย่างที่ต้องเปลี่ยนไปทุกอย่าง พร้อมครับ อย่างตอนนี้ที่เราคุยกันอยู่มันก็เป็น new normal ฝากถึงแฟนๆแล้วกันที่คิดถึงเราอะไรอย่างเงี้ยอยากเจอเราอยากดูนี่ถึงเรา ก็ช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้เจอกันแบบตัวต่อตัว หรือว่าไม่ได้เจอกันตามงานขนาดนั้นนะครับผม แต่ว่าสิ่งก็ยังไม่ได้หายไปไหน บวกกับว่าช่วงนี้มีถ่ายทำซีรีส์แล้วก็มีผลงานหลาย ๆ งานที่กำลังเตรียมที่จะออกมาหลังจากที่ที่เขาเลื่อนในช่วงสถานการณ์โควิดมาเนี่ย หลังจากนี้อาจจะเห็นสิงห์บ่อยขึ้นนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสจริง ๆ ในอนาคต ถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันคลี่คลายลงมากกว่านี้เนี่ย แล้วค่อยกลับมาเจอกัน ในช่วงเวลาที่ทุกคนสุขภาพดีกว่านี้ก็ยังไม่สายครับ เพราะว่าสิงห์ก็น่าจะเรียนจบแล้วด้วย